ว่ะ ครั้งแรกในการเห็นลูก เอ เห็ อบ ว่ะ คุณพ่อมันจะทะลุไหมเห็นในกล้องเห็น ริมโขงต้องชัดแน่เลยว่ะ ไปจอดร้านยายไหม ว่ะ ถ้ามีกล้องหน้ารถนี่ชัดกว่านี้ ว่ะ